ทำอยู่แค่นั้นแหละคุคิชิโนบุขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไกด์ตัวละครติดจรวดคุคิชิโนบุเป็นตัวละครตัวใหม่ที่มาในตำแหน่งฮีลเลอร์ซัพพอร์ตนะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันเมื่อกี้นะครับก็คือคุคิชิโนบุเมื่อใช้สกิลธาตุก็จะรักษาตัวละครที่อยู่ในสนามไม่ว่าจะเป็นตัวเธอเองหรือตัวคนอื่นเอ๊ะคุ้นๆนะคล้ายๆกับตัวละครที่เคยมีมาก่อนแล้วใช่ไหมอ๋อคำตอบก็คือใช่ครับเหมือนกับบาบาร่าในชิเดะเลยครับที่แตกต่างก็คือคุคิชิโนบุเป็นธาตุไฟฟ้าแล้วก็เห็นได้ชัดเจนกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นในสนามนะครับเห็นชัดเจนยังไงก็คือคุคิชิโนบุกับสกิลธาตุชิงก็จะเห็นเลยระยะนี้ขนาดนี้มอนสเตอร์ที่อยู่ในวงนี้ก็จะได้รับความเสียหายธาตุไฟฟ้าชิงตัวละครของเราได้รับการรักษาแล้วระดับหนึ่งมาพูดถึงพรสวรรค์กันดีกว่าการโจมตีพื้นฐานของคุคิชิโนบุก็คือเหมือนระดับทั่วไปเลยเป็นการโจมตีคอมโบ4ครั้ง1 2 3 4เอ๊ะครั้งที่3นั้นขอย้อนกลับไปดิเอ่อคุ้นนะสกิลธาตุต่อจากนี้นี่จะเริ่มพูดยาวนะเพราะว่ามันเป็นรายละเอียดของตัวละครคุกิชิโนบุซึ่งใช่เมื่อกี้ผมอาจจะพูดเหมือนกับว่าคุกิชิโนบุมีแค่นั้นแหละก็ถ้าผมเอามาใช้งานจริงๆก็อาจจะมีแค่นั้นแหละแต่ถ้าเกิดจะใช้งานแบบจริงๆจังๆเก็บทุกรายละเอียดก็เริ่มเลยแล้วกันนะเมื่อคุกิชิโนบุกดสกิลธาตุนานจะเสียค่าพลังชีวิตไป 30% ก็คือเยอะนะหายไป 30% เลยแล้วถ้าเกิดเรากดปุ๊บกดเปลี่ยนตัวละครไปคุคิชิโนบุจะไม่ได้รับการรักษาก็คือ HP ว่างไปเลย 30% หายไปแล้วและพอเรากดสกิลครั้งที่2ก็หายไปแล้วอีก 30% หายไปแล้ว 60%พอมาครั้งที่3เนี่ยที่จะน่าสนใจครับผมก็คือโดยปกติเราก็จะคิดแล้ว30 60ก็ต้อง90ใช่ไหมแต่สกิลธาตุอันนี้ก็คือแบบมันจะล็อกไว้เลยว่าคุคิชิโนบุไม่สามารถลด HP ตัวเองไปต่ำกว่า 20% ได้ถามว่าไอ้ตรงนี้มันสำคัญยังไงมันสำคัญว่าคุคิชิโนบุเนี่ยมีกุญแจการเล่นคือการบริหารค่าพลังชีวิตครับผมด้วยพรสวรรค์ที่4กล่าวว่าเมื่อคุคิชิโนบุมีค่าพลังชีวิตต่ำกว่า 50%นางจะได้รับโบนัสการรักษาเพิ่มขึ้นอีก 15%และไม่ใช่แค่นั้นคุคิชิโนบุเมื่อพลังชีวิตมีต่ำกว่า 50%เนี่ยสกิลอัลติเมทของนางจะทำงานนานขึ้นไหนๆก็พูดถึงสกิลอัลติเมทและพูดถึงอัลติเมทของคุคิชิโนบุเลยนะกันนะครับหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าตำแหน่งฮีลเลอร์สกิลอัลติเมทก็ต้องเกี่ยวกับการรักษาไม่ใช่คุคิชิโนบุครับผมสกิลอัลติเมทของนางเนี่ยมีไว้เบิร์สล้วนๆเลยครับผมถ้าจะให้อธิบายให้เห็นภาพนะครับก็คือสกิลอัลติเมทเบิร์สของคุคิชิโนบุเนี่ยจะคล้ายๆกับของอายากะแต่แทนที่จะเป็นพายุน้ำแข็งนะครับของคุคิชิโนบุจะเป็นพายุนาคุวิทนาคูวิไม่ได้มีฤทธิ์ไว้มอมเมาคนนะครับนาคูวิเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ทำให้คนเป็นอัมพาตได้นะครับแหมช่วงนี้คนยิ่งพูดถึงกัญชากันบ่อยๆอยู่ด้วยพรสวรรค์ตัวสุดท้ายที่ยังไม่ได้พูดถึงของคุคิชิโนบุนะครับก็คือพรสวรรค์แพสซีฟกล่าวว่าสกิลท่าของคุคิชิโนบุซึ่งก็เป็นสกิลที่เราใช้ตลอดเวลานะครับจะมีความเสียหายเพิ่มขึ้น 25% และโบนัสการรักษาเพิ่มขึ้นอีก 75% ตามค่าความชำนาญธาตุของคุคิชิโนบุโดยส่วนตัวนะครับก็คือคุคิชิโนบุเนี่ยสเตตแบ่งไปแล้วนะครับก็คือโบนัสการรักษาค่าพลังชีวิตแล้วก็โบนัสความเสียหายธาตุไฟฟ้าและถ้าเพิ่มความชำนาญธาตุขึ้นไปอีกมันจะไปเริ่มทำหลายอย่างมากเกินไปแล้วพูดถึงอาวุธต่อเลยแล้วกันนะครับสเตตที่ฮีลเลอร์กับซัพพอร์ตจะมองหากันนะครับที่ไม่มีทางผิดพลาดได้เลยก็คือฟื้นฟูพลังงานใน3ดาวเรามีสิ่งที่เรียกว่าสกายไรเดอร์สอดเอาไว้แค่ใช้งานชั่วคราวไปก่อนนะครับเพราะว่าพอใช้งานจริงๆส่วนใหญ่ก็จะเป็น4ดาวแล้วขั้นต่ำพอพูดถึง4ดาวก็จะมีทางเลือกเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ Sacrificial Sword แล้วก็ Favonius Sword ดาบ2เล่มนี้พออัพถึงเลเวล90สเตตเท่ากันเกือบหมดทุกอย่างเลยครับที่จะแตกต่างกันก็คือออฟพิเศษเท่านั้น Sacrificial Sword เนี่ยจะเปิดช่องทางให้เรากดสกิลอีกครั้งได้ทันทีเลยซึ่งเอาจริงๆนะคุคิชิโนบุเห็นคูลดาวแบบนี้ยังไม่นับเรื่องกลุ่มดาว2นะอย่าเลย ไปเอา Favonius ดีกว่านะครับก็คือ Favonius เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ทำให้ผู้ถือเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ให้กับคนทั้งปาร์ตี้ได้เลยนะครับขอแค่ว่าตัวละครตัวนั้นๆต้องตีติดคริติคอลนะครับส่วนใครที่มี Festering Desire นะครับก็คือดาบจากอีเวนต์ Dark Spy ครั้งแรกครับดาบเล่มนี้ใช้กับคุคิชิโนบุได้เช่นเดียวกันนะครับได้ทั้งฟื้นฟูพลังงานแล้วก็สกิลท่าที่เราใช้ตลอดเวลาจะมีความเสียหายเพิ่มขึ้นแล้วก็คีย์เรทเพิ่มขึ้นนะครับพอมาพูดถึงอาวุธ5ดาวเนี่ยก็จะแบบอารมณ์ประมาณว่ามีก็ดีนะแต่มันไม่มีดิดาบเล่มนี้เลยครับ Primordial Jade Cutter ดาบที่หลายๆคนตอนที่ได้มาน่าจะสาบแช่งกันแหละครับแต่ตอนนี้มีตัวละครที่ใช้งานกับดาบเล่มนี้แล้วได้ดีมากๆเลยครับใช่คุคิชิโนบุเนี่ยแหละครับ
ด้วยเหตุผลเล็กๆเพียงแค่ว่าแค่ถือดาบเล่มนี้ ก็จะมีค่าพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 20% แล้วนะครับ มากกว่านี้ได้ถ้าเกิดมีขัดเกลา5โอ้ยแค่พูดกระเป๋าตังค์ก็จะร้องไห้แล้วครับอ้าวแต่เฮ้ยเดี๋ยวสิบอกเป็นซัพพอร์ตนี่ทำไมเอาสเตตคริติคอลเรทอะโอเคครับก็คือฟื้นฟูพลังงานเนี่ยไอเดียก็คือว่าต้องการให้ตัวละครนั้นๆน่ะปล่อยสกิลอัลติเมทได้บ่อยๆแต่เมื่อคุคิชิโนบุถือดาบเล่มนี้เนี่ยเป้าหมายไม่ใช่การกดอัลติเมทบ่อยๆแต่เป็นความรุนแรงของสกิลอัลติเมทของนางครับผมมาพูดถึงอาร์ติแฟกต์เซตนี้เลยครับ Tenacity of Melee ช่วงนี้ใช้ Tenacity บ่อยเนาะเรื่องด้วยว่า 2 ชิ้นก็ได้ HP ละ 20%คุคิชิโนบุใช้แน่นอน แต่ 4 ชิ้นเนี่ยแหละ ตัวละครที่ใช้ Tenacity of Melee 4 ชิ้นได้เนี่ยมีน้อยนะครับ นับจำนวนได้เลยยังแบบน้อยมากๆ Facial ละ1ชิโนบุ2ซินเดียนเฮ้ย แต่ปะกลับเข้าเรื่องก่อน ถ้าเกิดเอา Tenacity of Melee 4 ชิ้นไปได้ก็เป็น Tenacity 2 ชิ้นไปก่อน แล้วก็เล่นคู่กับ Thundering Fury 2 ก็ได้เอาเพิ่มค่าเสียหายธาตุไฟฟ้า หรือ Emblem 2 ชิ้นเพื่อให้ฟื้นฟูพลังงานเยอะขึ้น พอมาพูดถึงออฟหลัก ผมมีให้เลือกแล้วอ่ะเซตแรกเลยเซตที่ผมใช้ตลอดเวลาแน่นอน ส่วนนาฬิกาเป็น HP พลังชีวิตแหละ ส่วนถ้วยโบนัสความเสียหายธาตุไฟฟ้า ส่วนหัวเป็นโบนัสการรักษา นั่นคือเซตแรกใช้งานทั่วไป เซตที่ 2 เราไม่เอาค่าเสียหายธาตุไฟฟ้า เราเปลี่ยนนาฬิกาเป็นฟื้นฟูพลังงาน ถ้วยเป็นพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์ ส่วนหัวเหมือนเดิมโบนัสการรักษา เซตที่3เนี่ยจะเป็นเซตที่น่าสนใจหน่อยเอาไว้เล่นคู่กับ Primordial Jet Cutter นะครับ ส่วนนาฬิกาใช้เป็นพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้วยใช้เป็นโบนัสความเสียหายธาตุไฟฟ้า และส่วนหัวเป็น Critical Damage ไม่แรงให้มันรู้ไป กลุ่มดาว ก็ถ้าเป็นกลุ่มดาวหมายเลข 1ก็จะทำให้ระยะขอบเขตของสกิลอัลติเมทคุคิชิโนบุใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะครับ แต่ถ้าอยากเพ่งเล็งจริงๆผมเชียร์ให้เอากลุ่มดาวหมายเลข 2นะครับก็คือจะทำให้สกิลธาตุของคุคิชิโนบุแล้วผมก็พูดหลายรอบแล้วก็คือคุคิชิโนบุเนี่ยแทบจะทำอาหารกินด้วยสกิลธาตุเลยนะครับทำให้อยู่นานขึ้นถึงขั้นว่าสกิลธาตุของนางหมดเรากดต่อได้ทันทีเลยไม่ต้องรอ3 วินาทีนะครับกลุ่มดาวหมายเลข 4คือน่าสนใจมากขึ้นทำให้เกมเพลย์ของนางเนี่ยไปทางซัพพอร์ตมากขึ้นไปอีกเมื่อเราตีธรรมดาในขณะที่สกิลท่าของนางยังทำงานอยู่จะมีเหมือนฟ้าผ่าลงมาเป็นนาคูวิทตุ้มแล้วก็ทำต่อการเสียหาย 10% ของ HP คุคิชิโนบุนะครับส่วนแน่นอนกลุ่มดาวหมายเลข 6นะครับอันเนี้ยปังสุดๆเลยคือทำให้คุคิเล่นเฉพาะทางเลยพยายามเลี้ยง HP ค่าพลังชีวิตอะให้อยู่ประมาณช่วง 20% ไปเรื่อยๆแล้วนางจะทำทุกอย่างได้รุนแรงมากๆแล้วไม่ต้องห่วงด้วยว่าจะตายเพราะว่ากลุ่มดาวหมายเลข 6เนี่ยป้องกันไม่ให้นางตายเป็นเหมือนสกิลที่ในวงการ RPG จะเรียก Iron Will อะครับแต่ก็ต้องเตือนไว้ก่อนว่าถ้าเป็นการโจมตีมากกว่า1ครั้งก็ครั้งแรกจะเหลือ HP แค่1ครั้งที่2ก็คือ0ก็คือบินนะครับระวังเรื่องนี้ด้วยมีคูลดาวน์ด้วยนะอย่าลืมตรงนี้60 วินาทีนับไปเลยถ้าเกิดโดนตีแล้วเลือดเหลือ1เนี่ยแล้วทั้งหมดนั้นก็ออกมาเป็นคุคิชิโนบุสรุปออกมาเป็นยังไงสรุปออกมาในเกมเพลย์ก็คือพยายามเลี้ยงค่าพลังชีวิตของชิโนบุไว้ระหว่าง 50% หรือระหว่าง 40 ดีกว่า 50% เนี่ยมันจะไม่ทำงานนะครับถ้าเกิดเป๊ะเกินไป 40-30% ถ้าเกิดมีกลุ่มดาวหมายเลข 6 เลี้ยงไปเลยครับ 20% เพราะว่ามันจะมีโบนัสความชำนาญธาตุและก็อื่นๆมากมายทำให้โบนัสการรักษาเยอะขึ้นแล้วก็ดาเมจของสกิลธาตุเยอะขึ้นอีกเมื่อมีจังหวะก็กดสกิลอันติไปด้วยเพิ่มดาเมจเบิร์สเข้าไปอีกและนั่นก็คือทั้งหมดของไกด์ตัวละครติดจรวดพรวดเดียวจบของรอบนี้ตัวละครคุคิชิโนบุนะครับใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็อยากเพิ่มเติมข้อมูลที่ผิดของผมก็วางไว้ในคอมเมนต์เหมือนกันนะครับสำหรับตอนนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ